สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวคูริโอเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนตัวละครนะครับอันที่รีวิวก็จะเป็นของอูเฉินนะครับมีชื่อว่าฉีดีเฟน s ์เวสเซลนะครับอันนี้มันจะเสริมประสิทธิภาพให้กับการตีตัวทองของอูเฉินนะครับอ่าเมื่อเราตีตัวทองนะครับมันจะเกิดคลื่นเหมือนลมนะครับเป็นพายุนะอ่ะเสร็จแล้วมันจะพัดออกไปข้างหน้านะครับ แต่ว่ามันไม่จบแค่นั้นครับ เราสามารถชาร์จคลิกขวานะครับหรือชาร์จแนวตั้งนะ เป็นท่าวินสปาวเมื่อเราชาร์จท่าวินสปาวครบ2ครั้งนะครับอ่าตัวลมนะครับมันก็จะทำการเปลี่ยนสีจากนั้น เมื่อเราชาร์จโดนฮิตสุดท้ายนะครับหรือเรียกอันใหม่นะมันก็จะทำการระเบิดอันเก่านั่นเอง แล้วตรงจุดระเบิดเนี่ยมันจะแรงตามสีคูริโอนะครับอ่า ผมก็มีสีแดงนะครับผมทำตัวนี้มาฟาร์มนะครับเป็นตัวฟาร์มที่ดีมากๆเลยนะอ่ะเมื่อเราใช้คูริโอของวิเศษที่เป็นสีแดงนะครับเขาจะทำการเพิ่มดาเมจให้กับตัวระเบิดถึง100%เลยนะเรียกได้ว่าแรงจัดอ่าความสามารถก็มีแค่นี้นะครับอ่ะอันล่างผมก็ขอใช้เป็นธงไปแล้วกันนะเพราะว่าเซตที่ผมเล่นมันกินเลือดนะครับ ทางที่ดีครับนะครับก็ใช้ธงที่ไม่ได้อยู่ในสถานะนะในเมื่อถ้าเกิดเราเล่นตรีโอนะครับเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ในเทรนนิ่งคร่าวๆกันก่อนนะอ่ะให้เรานะครับทำการเรียกลมออกมานะโดยการตีตัวทองนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนดีดิเมนเซอร์ก่อนขอเปลี่ยนไปกันแล้วนะก็ให้เราตีตัวทองคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้นะครับเฉพาะตอนเริ่มนะจากนั้นให้กดคลิกซ้ายทีนะครับเป็นการตีตัวทองนะมันจะมันจะเป็นการสร้างลมอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตีชาร์จท่าวีนสปอร์ไปนะครับมันทำการเด้งลมไปข้างหน้านะครับนี่แล้วพอชาร์จอีกรอบหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนสีแล้วจากนั้นก็ให้เรียกอันใหม่หรือชาร์จไปอีกรอบหนึ่งจะทำการระเบิดนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้กดเเรียกอันใหม่ไปดีกว่ามันจะได้ทิ้งอันเก่าไปนะครับโดยการระเบิดนะดีกว่าไปชาร์จขวานะครับมันจะเด้งไปข้างหน้านะแล้วพอเด้งไปข้างหน้านะครับเราต้องยืนห่างจากตัวทาร์เก็ตที่เราต้องการตีนะครับยืนห่างจากบอสซึ่งถ้าเกิดมีเพื่อนแทงให้ก็ดีไปนะครับถ้าเกิดไม่มีเราก็ต้องใช้อันติปักเพื่อให้บอสอยู่นิ่งๆนะการที่บอสจะถูกสตันได้ก็จะมีแค่ดาบเล่มใหญ่นะครับและสตูดิโอเนี่ยมันจะทำให้เกรดอันติเรามาไวนะออฟแดงออฟแรกผมก็แนะนำให้ใช้นะครับมันคือการเรียกลม2 อันนะมันก็จะทำให้เราวนระเบิดได้ดีมากๆเลยนะออฟแดงออฟที่2นะครับมันก็จะเสริมความสามารถให้กับตอนระเบิดนะอ่ะ และมันจะใช้งานยากด้วยก็แรงกว่าเดิมไม่เยอะนะครับ ใช้ยากด้วยถ้าเลือกความต่อเนื่องนะครับให้ใช้อันแรกดีกว่าอ่ะความสามารถออฟสีแดงของคูดิโอก็มีประมาณนี้นะ ใช้อันแรกนะครับเล่นง่ายกว่ามากๆเลยนะ เพราะมันมี2 อันมันพัดไปพัดกลับแล้วก็ระเบิดต่อเนื่องด้วยนะต่างจากที่2นะครับที่มีฮิตบ็อกจำกัดนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นอันที่ผมแนะนำก่อนนะก็คืออันนี้นะครับ
เรียกลมออกมา2อันและเซตที่จะแนะนำให้เล่นนะครับจะเป็นเซตพิษนะจะใช้ออฟแดงออฟเดียวนะครับแต่ว่าทุกออฟนะครับจะเป็นวินฟอลร่วมทางหมดเลยนะออฟแรกนะครับเป็นวินฟอลร่วมทางนะครับอันที่2 Attack โจมตีอันที่3 Increase to boss นะครับเพิ่มดาเมจต่อบอสและอันสุดท้ายนะครับอันที่4มันจะเลือกได้2ทางนะครับระหว่างทางที่จะไปลดก่อนครับให้เลือกเป็นดาเมจต่อเอจิตนะครับทำดาเมจต่อกรอบบอสหรือถ้าเกิดใครอยากได้ดาเมจให้ใส่เป็นเมลีนะครับเมลีดาเมจแทนก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเลือกออฟให้ดูแล้วกันอันที่ลดก่อนนะครับจะชื่อว่าอันนี้นะครับ damage to Aegis Astral Aegis แล้วไม่ใช่อันดาเมจอันลดเกาะเพิ่มดาเมจต่อการลดเกาะนะครับจะทำให้บอสล้มไวขึ้นใครอยากได้ดาเมจนะครับให้เอานี้นะ increase melee weapon damage ก็จะทำให้ดาเมจตัวตีตัวทองเราแรงขึ้นนะครับส่วนเซตนะครับผมจะใช้เป็น Mesma Drive President Pool Ultimate Search ของพีท Renovate Witcher Sub-Zero และ Backfire นะครับจะเป็น7เพิ่ม Attack ล้วนๆเลยนะครับช่องล่างจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะมาดูกันที่potential นะครับศักยภาพนะผมก็จะเน้นทำให้พีทติดบ่อยๆแล้วก็จะได้ระเบิดครบ6สแต็กนะครับElement Search เอามาตอนอยู่ในสถานะกำหนดนะจะเพิ่ม Attack 15%จากนั้น Potential รอบนอกนะครับผมจะเอาเป็นตีตัวทองแรงขึ้นอีก 210%อย่าลืมอัพตัวละครเป็นเลเวล21ด้วยนะเพื่อที่ว่าจะได้ตีตัวทองแรงขึ้นอีก 75%ตีตัวทองแรงจัดนะเดี๋ยวไปเล่นด่านชั้นปัจจุบันให้ดูกันเลยนะครับใช้ตีบอลครับก็ต้องเล็งกะจังหวะลมดีๆนะให้มันอยู่ตรงบอสนี่ระเบิดทีละ200,000กว่าเลยนะอันนี้ผมของไม่ฟูนะติดไปช็อตนี้นะครับตอนที่บอสอันตินะถ้าเกิดใครที่ใช้เป็นตีกรอบบอสแรงขึ้นก็จะได้ตีฟรีเลยนะทำให้บอสล้มนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับไม่อยากแก้เจ็ดเยอะนะคงไม่มีใครทำเจ็ดทุกตัวละครไว้หรอกในเกมนี้นะครับผมเชื่อไว้ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเปลืองนะครับได้แค่เอาเซตที่ยอดนิยมนะครับหรือที่ใช้อยู่นะก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับเท่าที่รีวิวได้นะจบแล้วนะครับเรื่องอันตินะครับผมเห็นหลายคนที่ผมสุ่มเจอมาฟาร์มนะจริงๆไม่ต้องปักเฮดช็อตบอสก็ได้นะให้คุณนะครับปักลงพื้นนะเพราะว่าตอนฮิตบ็อกลงพื้นเนี่ยมันจะกว้างกว่าเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมดีพอไปปักโดนตัวบอสนะครับยากบางทีบอสมันหลบถ้าเกิดปักลงพื้นโอกาสโดนก็จะมากกว่านะครับโอเคนะครับจบแล้วกับการรีวิวบูริโอของวิเศษของอุเฉินนะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับผมแนะนำว่าทุกคนเอาตัวนี้ไปฟาร์มนะครับมันกระจุกมอนได้ดีนะครับแล้วก็เบิร์สตอนระเบิดได้โคตรเก่งโดยเราไม่ต้องเล่นยากเลยแค่ชาร์จตีอารมณ์พัดแค่นั้นเลยครับจบ